ระวังนะระวังเอออยากพร้อมเนาะแล้วอยากพร้อมเนี่ยเรดิสันโฮเทลร้านดูดีมากเลยค่ะโอเค
saw many colorful in this restaurant ตอนกลางคืนจะเห็นไฟแสงสีน่าเข้ามากค่ะ แล้วก็มีคนมาเข้าเยอะมากเลย เพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลที่นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะ และก็นี่เป็นสาขาที่1นะคะ